รู้ไหมครับว่าฮังเฮาที่โหดเหี้ยมและอัปลักษณ์ที่สุดในยุคจิมโบราณนั้นคือใครวันนี้เรามาดูกันนะครับคนที่จะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ชื่อจ่าหนานฟงนะครับในบันทึกนะครับบันทึกไว้ว่าจ่าหนานฟงเป็นคนที่หน้าตาอัปลักษณ์นะครับตัวเตี้ยผิวคล้ำแล้วก็จมูกชี้ฟ้านะครับแต่ว่าเหตุผลที่เขาได้แต่งงานกับฮ่องเต้ทั้งที่เขาหน้าตาอัปลักษณ์ขนาดนี้ก็เพราะว่าเขามีคุณพ่อที่เก่งนะครับ พ่อของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์จีนนั้นได้สถาปนาขึ้นนะครับตอนนั้นพ่อของเขาก็มีอำนาจส่วนหนึ่งในสำหรับการเป็นขุนนางเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพ่อของเขาเหมือนกับได้รับการวิกฤตก็คือศัตรูทางการเมืองของเขาเนี่ยทำให้เขาต้องไปจัดการเรื่องของการก่อกบฏที่เมืองอื่นนะครับซึ่งเขาไม่อยากออกจากศูนย์กลางของอำนาจเนาะเขาก็เลยได้ปิ๊งไอเดียออกมาก็คือส่งลูกสาวของเขาเนี่ยแต่งงานกับรัชทายาทนะครับจะได้ผูกแน่งกับฝั่งฮ่องเต้เนาะโดยเขาเข้าทางหยางฮวางเฮาในตอนนั้นนะครับผมโดยเอาเงินทองมากมายให้หยางฮวางเฮาและหยางฮวางเฮาก็เลยเชียร์จ่าหนานฟงใหญ่เลยทั้งแม้จะรู้ว่าจ่าหนานฟงเป็นคนที่หน้าตาอัปลักษณ์นะครับผมหลังจากนั้นนะครับจ่าหนานฟงก็ได้แต่งงานกับรัชทายาทนะครับโดยหลังจากที่จ่าหนานฟงแต่งงานกับรัชทายาทก็พบว่าสมาจงที่เป็นสามีของเขาและรัชทายาทตอนนั้นเนี่ยมีสติปัญญาที่ไม่ครบถ้วนนะครับก็คือปัญญาไม่ค่อยดีจนมีอยู่ครั้งหนึ่งฮ่องเต้เกิดข้อสงสัยขึ้นมาก็เลยได้ให้สมาจงเนี่ยเข้าวางมาเพื่อทดสอบความสามารถของเขาแต่ดีที่จ่าหนานฟงช่วยเขาไว้ได้นะครับทำให้สมาจงก็รู้สึกขอบคุณจ่าหนานฟงในใจนะครับแล้วก็เชื่อใจจ่าหนานฟงระดับหนึ่งมากๆนะครับ โดยจ่าหนานฟงเนี่ยเป็นคนที่ขี้หึงมากๆนะครับตอนที่เขายังไม่ได้ครึ่งเป็นของเขาใช่ไหมครับพอมีผู้หญิงคนอื่นท้องเนี่ยเขาก็ใช้อาวุธนะครับตีท้องจนแทงนะครับจนทำให้ฮ่องเต้กิ้วมากจะประหารชีวิตจ่าหนานฟงแต่หยางฮวางเฮาได้ช่วยชีวิตเขาไว้ทันนะครับผมหลังจากที่สมาจงได้ขึ้นของราชย์นะครับผมจ่าหนานฟงก็ได้ขึ้นเป็นฮวางเฮาและเขาก็มีอำนาจในมือแต่ช่วงแรกแล้วเนี่ยจริงๆทั้งตระกูลของหยางฮวางเฮาเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือมากทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำตามใจตัวเองได้เขาก็เลยคิดวิธีกำจัดตระกูลของหยางฮวางเฮาและได้ขังหยางฮวางเฮาไว้ทำให้หยางฮวางเฮาอดอาหารจนสิ้นพระชนม์นะครับผมทั้งที่หยางฮวางเฮามีบุญคุณช่วยชีวิตของจ่าหนานฟงด้วยก็เหอะแต่ว่าจ่าหนานฟงเขาไม่ได้ปราณีแต่อย่างใดนะครับหลังจากที่จ่าหนานฟงได้อำนาจอยู่ในมือเราเนี่ยจริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่จะว่ามีความสามารถก็ได้นะครับเพราะช่วงที่เขาดูแลบ้านเมือง10 ปีนั้นบ้านเมืองค่อนข้างสงบสุขนะครับถ้ากลัวเขาเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ได้โดนด่าขนาดนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ได้มีการกระทำหนึ่งที่ทำให้เขาถูกประหารชีวิตลงนั่นก็คือเจ้าอ๋องเนี่ยเข้ามายุให้จ่าหนานฟงประหารรัชทายาทนะครับ เนื่องจากว่าจ่าหนานฟงเป็นผู้หญิงที่ท้องแบบว่าไม่มีลูกชายสักทีนะครับผมและรัชทายาทนะตอนนั้นก็เป็นลูกของนางสนมคนอื่นนะครับทำให้เขาเป็นห่วงตัวเองว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นบนไทเฮาแล้วก็รัชทายาทนี้ขึ้นบนฮ่องเต้แล้วเนี่ยเขาอาจจะใช้ชีวิตไม่ได้ดีอย่างตอนนี้หรือว่าเขาอาจจะจบไม่ดีนะครับเขาก็เลยใช้โอกาสก็คือเชิญรัชทายาทเข้ามาในวังดื่มเหล้าแล้วก็ประหารชีวิตรัชทายาททิ้งนะครับหลังจากที่เขาประหารชีวิตรัชทายาทแล้วเนี่ยเจ้าองค์ผู้ที่ยุจ่าหนานฟงเนี่ยก็ได้ก่อกบฏนะครับเพราะว่าอ้างว่าจ่าหนานฟงฆ่ารัชทายาทและก็ได้ประหารชีวิตจ่าหนานฟงทิ้งนะครับแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามแปะอองเช่นกันนะครับเพราะว่าองค์ผู้อื่นเห็นแล้วก็เริ่มลุกขึ้นมาก่อกบฏเช่นกันนะครับแล้วก็มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายของราชวงศ์จีนนั่นเองนะครับผมและในตลอดเวลาที่จ่าหนานฟงเป็นคนเขานั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำก็คือการหาผู้ชายที่หน้าตาดีตามเมืองต่างๆเข้ามาในวังนะครับหลังจากที่เขามีความสุขแล้วผู้ชายเหล่านั้นก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อนะครับเพราะเขากลัวว่าเรื่องเล่าจะโดนแพร่หลายออกไปเนาะก็ได้ประหารชีวิตผู้ชายเหล่านั้นทิ้งด้วยนะครับผมและอันนี้ก็คือเรื่องราวสุดโหดร้ายของจ่าหนานฟงฮองเขาที่หน้าตาอัปลักษณ์และก็โหดเหี้ยมที่สุดในยุคจีนโบราณครับคนคิดว่าไงครับคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ